ได้เวลาให้อาหารหมูแล้วพ่อก่อนเอาไปทำมันกินมื้ออื่นน้ำเนี่ยหมุนห้ำหมดแล้วไหลไปกินลำกูนะแย่งกันกินลำเอาหนังใช่ปะเดี๋ยวเติมน้ำหน่อยหน่อยแน่โอ้ตัวน้อยๆนี่เก่งขนาดทางเทิงตัวใหญ่เทิงตัวน้อยแม่บาก็อยากกินลำเอาห้ำใส่แล้วก็เอาอันนี้ลงมาคำเลยจักหน่อยพอดีมันไปธุระเนาะมาให้หมดเลยน้ำให้เป็ดรสแข็งขึ้นเลยเนาะคนเดียวเลยบุฟเฟ่เลยท้องมันตึงแห้งเสียงดูดน้ำโอเคเดี๋ยวไปเอามาอีกถ้าจะหิวน้ำดูดน้ำจูดเลยแสดงว่าพ่อใหญ่บ่มากวันนี้ไปธุระบึดมือเลยละทั้งวันเลยดูดกินลูกดูดกินเนี่ยมันสิไหลออกแล้วนะดูดกินหมดยังหิวติละของแสบบึดเศร้านึกว่าพ่อใหญ่สิเอาอันกล้วยหายบ่หายเลยยังคือเก่าอยู่ไปตัดหญ้าให้วัวก่อนเด้อ